อยากรู้ว่าทำไมเลือกคุณอรัญพรไปเป็นนางเอก MV คะดูพูดอะไรแล้วคนก็น่าจะเชื่อเป็นคำตอบที่ดีมาก เคยโดนสาริกาลิ้นทองหลอกไหมผมไม่ค่อยโดนหลอกนะไปหลอกเขามากกว่าครับคือด้วยความที่แบบเราก็แบบหน้าตาดีนะคือเรื่องโกหกเรื่องโกหกจริงๆในกลุ่มเพื่อนเราคือมีแก๊งมีเพื่อน7 คนใช่ไหมจริงๆมีแฟนเพื่อนคนหนึ่งที่ก้อยเคยคุยด้วยแต่สั้นมากสวัสดีทุกท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้อยนัตตี้ดีมคุณเป็นแบบครั้งแรกรู้สึกยังไงกล้องก็ดีเหมือนกันเฮ้ยจำนึงนะคุณเป็นคนตลกเหรอคุณเป็นคนตลกดีครับผมก็ติดสบายแล้วติดตามที่นี่อยู่ครับแล้วก็ได้มาแล้วก็ผมวันนี้เราก็เตรียมตัวครับตื่นเต้นครับพี่จำได้ตอนที่ไปแคมปิ้งแล้วไปเจอพี่ป๊อปอะพี่ป๊อปเขาเมาคุณโจอี้ว่าแล้วแกรมมี่เคยพยายามทำให้คุณแบบเป็นสไตล์ใหม่ที่ไม่ใช่ตัวคุณขนาดเป็นแบบว่าหนุ่มแบบเรียบร้อยมาเทพจริงปะเหมือนมีไปปรับลุคนิดหน่อยครับแล้วคนชอบไหมไม่สำเร็จอยู่ดีครับไม่สำเร็จจะบอกว่าวันนี้คือเชิญมาเพราะว่าเขาทำเพลงชื่อว่าโปรโมทสิสาลิกาลิ้นทองโอ้ปวดหัวว่ะพอจะได้รู้ชื่อเพลงตอนนี้ยอดวิวปาไป7 ล้านแล้วจริงเหรอฮะอยากรู้ว่าทำไมเลือกคุณอรัญพรไปเป็นนางเอก MV คะจริงๆก็ดูทุกคนเลยแบบปกติแล้วเวลามีเพลงอ่ะแบบก็จะมีนางเอกมาพูดว่ามีนางเอกมาให้เลือกก็แปลกๆว่ะหมายถึงว่าก็คือมีลิสต์อยู่มีลิสต์ใช่เหมือนกับว่ามีใครบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกคนก็เห็นตรงกันว่าต้องเป็นก้อยเพราะมีเหตุผลเพื่อนหนูดูเป็นไงคะพี่นายดูพูดอะไรแล้วคนก็น่าจะเชื่อเป็นคำตอบที่ดีมากเหมือนอย่างนี้มากกว่าตอนที่เลือกเสร็จแล้วอ่ะก็เหมือนกับรอดูว่าแบบว่าเขาจะมาแบบในลุคไหนเพราะเราเองก็ไม่ได้เคยเห็นลุคก้อยแบบหลายๆแบบอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบมานั่งคิดว่าใน MV เขาจะแบบหวานล้อมให้คนมารักยังไงแล้วพอมาซีนเต้นปุ๊บคือมันเป็นซีนแบบทุกคนหันไปมองแล้วแบบทุกคนเหมือนดูแบบอินจริงๆหมายถึงแบบถูกต้องเลยถูกต้องเลยคนนี้ถูกต้องแล้วทำไมถึงต้องมาร่วมงานกันหมายถึงว่าหมายถึงเราใช่เป็นเพลงกับ3 คนโจอี้จริงๆแล้วมันเกิดจากเคมีตอนเราเหมือนแบบชวนโจอี้ไปแจมในงานประกาศรางวัลแห่งหนึ่งอะไรเงี้ยครับแบบว่าให้เขาไปร้องในท่อนที่แบบว่าเป็นเกสอะไรเงี้ยรู้สึกว่าพอเราลองใส่พินเข้าไปในเพลงของพวกเราที่มันเป็นร็อกอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้เหมือนกันนะแบบว่ามันรู้สึกแบบมีพลังแบบแปลกๆเราได้ความแบบว่าพื้นบ้านจริงๆโจอี้เป็นคนที่เสียงแข็งแรงกว่าผมอะแม้เขาไม่ได้ร้องวงร็อกขนาดนั้นอะแต่รู้สึกว่าเสียงเขามีพลังใช่แบบอย่างเสียงสูงแบบทำไงนะ1 2 3โอ้คุณดูเรนจ์กว้างนะคะคุณโจอี้คือตอนนั้นผมไปติวที่เมืองแมสซาชูเซตส์ประเทศญี่ปุ่นเหรอแมสซาชูเซตส์โอเคอันนี้เราเริ่มเล่นเกมแล้วเหรอให้ต่อไม่ครับจริงๆผมชอบฟังเพลงอะไรแบบนี้ครับใช่แล้วพอมันเคมีมันเข้ากันก็เลยพอเราทำเพลงนึงเก็บไว้แล้วเรารู้สึกว่าพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมนต์ขลังอะไรที่มัน traditional อ่ะนึกถึงโจอี้ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักเรารู้สึกใช่เรารู้สึกว่าเพลงเนี้ยเปเปอร์เทนสามารถเรียบเรียงได้แต่ถ้าเกิดสมมติร้องคนเดียวจะไม่สามารถแบกไว้ได้มากพอจะไม่สามารถแข็งแรงมากพอก็เลยรู้สึกว่าก็เลยดึงโจอี้มาด้วยใช่มาร่วมกันแล้วมันน่าจะเป็นเคมีอะไรที่แบบใหม่มากกว่าอะไรเงี้ยใช่แล้วปกติผู้คนเป็นคนเวลามีความรักนี่คุณเชื่อทุกอย่างเลยไหมว่าเคยโดนสาริกาลิ้นทองหลอกไหมคุณโดนหลอกง่ายไหมคะแกงนี้ผมไม่ค่อยโดนหลอกนะแล้วคุณเคยหลอกแล้วคุณไปหลอกเขาไหมหลอกเขามากกว่าครับไม่ครับผมจริงผมแบบไม่ค่อยจริงๆถ้ารักใครก็รักไปเลยครับโอเคถ้ารักก็รักไปเลยแต่ก็เต็มใจให้เขาอย่างเดียวเต็มใจให้เขาหลอก2 คนนี้ยังไงคะผมไม่ค่อยโดนหลอกนะแล้วเคยหลอกเขาไหมไม่รู้ว่าหลอกหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะแบบทำไปโดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่าไม่ได้ตั้งใจไม่ตั้งใจหลอกไม่ตั้งใจหลอกคือทำบริสุทธิ์เราทำบริสุทธิ์เขาเรียกว่าหลอกเพื่อแบบเขาเรียกว่าเป็นไวไลน์เหรอไวไลน์เฮ้ยคุณดูแสบอยู่นะจริงยังไงคะเคยโดนหลอกครับเคยโดนหลอกหมายถึงว่ามันเป็นช่วงอายุที่เราเหมือนยังตีความไม่เป็นอะไรเงี้ยแบบว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบ
คบกันมันแบบว่าถ้าพูดแบบนี้มันคือไม่จริงหรืออะไรเรายังตีความไม่ได้ ไม่รู้แปลว่าอะไรสิ ใช่แต่เราแค่รู้สึกว่าก็คบกันก็ใช้ชีวิตให้มันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย แล้วเคยหลอกเขาไหมคะเคยหลอกเขาไหม มันไม่ถึงกับหลอกอ่ะมันน่าจะมีโกหกบ้างอะไรเงี้ย โกหกให้เขาสบายใจ ใช่เกือบจมแล้ว พี่ขึ้นมาเถอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเริ่มเกมกันดีกว่า โอเค เรามาเทสกันในเกมว่าจริงๆแล้วแต่ละคนแบบโกหกเก่งขนาดไหน บางทีบทบาทตอนนี้มันอาจจะเป็นแค่เหมือนปูเข้าเกมก็ได้ ถูกต้อง า ยังไม่รู้ เดี๋ยวเรามาดูกัน กติกาเกมสุดยอดสาริกาลิ้นทอง จะกำหนดหัวข้อให้ในแต่ละรอบ ทุกคนจะต้องจับฉลากว่าจะต้องเล่าเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก โดยจะต้องเล่าให้เนียนจนจับไม่ได้ เมื่อแต่ละคนเล่าเสร็จจะต้องตามหาให้ได้ว่าใครในนี้เล่าเรื่องจริง โดยจะเล่นทั้งหมด 2 รอบ รอบแรกในหัวข้อ ประสบการณ์ความรัก และมี 1 คนเล่าเรื่องจริง ส่วนรอบที่ 2 จะเล่าในหัวข้อ ประสบการณ์โดนหลอก จะมี 2 คนที่เล่าเรื่องจริง ซึ่งแต่ละรอบจะมีการโหวต โดยผู้ที่จะได้รับคะแนนในแต่ละรอบมีดังนี้ 1. คนที่โหวตถูกว่าใครเล่าเรื่องจริง 2. คนเล่าเรื่องโกหกที่ถูกโหวตว่าเล่าเรื่องจริง และ 3. คนเล่าเรื่องจริงที่ไม่โดนจับได้ ถ้าโดนจับได้จะโดนหักคะแนน ไปชมกันเลยค่ะ เอางี้พี่ให้โจอี้จับก่อนเลย ตามทีละคนนะจับไป โอเค ได้เลย ตีเริ่ม อ่ะฉันเล่าเอง ประสบการณ์ความรักใช่ไหมคะจริง มึงดูโกหก แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไม่ใช่คือแค่มันเป็นเรื่องที่แบบมันเซนซิทีฟนิดนึง ตั้งใจฟังไหม มันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนิดนึงตอนสมัยมัธยมประมาณแบบช่วงมปลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นช่วงที่เราทุกคนกำลังใสๆอยู่ใช่ไหมไม่เคยมีอะไรกับแฟนอะไรประมาณเนี้ยทีเนี้ยแฟนมันก็คือเขาก็อยู่ในวัยที่เขาแบบเป็นผู้ชายอ่ะเขาโตแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอ่ะเข้าใจว่าผู้ชายทุกคนอ่ะมันต้องแบบมันถึงวัยที่มันจะต้องแบบได้ลองได้อะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากไปแบบกีดกันเขาห้ามมีห้ามอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติของผู้ชายเขาก็เลยมาบอกเราว่าเพื่อนเขาอะชวนไปเที่ยวผู้หญิงอะไรเงี้ยแล้วเราก็เลยแบบไปดิไปเลยเราอนุญาตคือเราโอเคที่ได้เขาไปอะไรเงี้ยแล้วนั่งคุยโทรศัพท์กับเขาไปจนถึงเขาไปอยู่ที่ข้างหน้าตรงนั้นเลยอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายก็คือเขาก็บ่ายๆว่าแบบโอเคแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวแบบโทรกลับมานะแล้วเขาก็ไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเขาออกมาเขาก็โทรมารายงานว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง จบเลยอะ ไม่มีใครเบรกเลยอะ ก็น่าสนใจนะ ดูจริงนะ เราต้องแบบ จริงนะ เราต้องฟังอย่างเดียว มึงยิ้มหวานอ่ะเชิญ ผมใช่ไหมฮะ ใช่ ผมเล่าเกี่ยวกับเรื่องความรักในวัยเด็กแล้วกัน ช่วงมปลายเราก็ออกไปเล่นดนตรีเล่นกลางคืนอะไรเงี้ยเราก็จะแบบว่าไม่ได้มีชีวิตในแบบรั้วโรงเรียนแล้วแต่ว่าแบบเราบังเอิญแบบได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าเขาน่ารักมากๆแล้วเราก็ชอบเขามากๆแต่ว่าเขาเรียนอยู่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเก่าของเรา เราไม่ได้เรียนที่นั่นแล้วเราจะทำยังไงดีให้ได้แบบได้เจอเขาใช่เราก็เลยไปสมัครงานในนั้น เป็นคนขายน้ำเปล่าทำไมทำได้ ไม่อ่ะตั้งใจฟังไง โอเค ดูไม่จริงเหรอ เอ้ยมันอาจจะจริงก็ได้นะเว้ย แล้วก็คือทุกๆพักกลางวันเนี่ยเราจะต้องมาเตรียมน้ำจัดเรียงน้ำ นี่คือไปขายที่โรงเรียนเขา ขายในโรงเรียนนั้น พอดีมันเป็นโรงเรียนเก่าด้วย ก็เลยเหมือนกับว่ามีทิศทางที่จะเข้าไปได้เพื่อแบบรอให้เขาแบบมาซื้อน้ำแล้วเราก็จะได้แบบคุยกับเขาแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบทำอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆ จนแบบได้คบเป็นแฟนกัน จีบสาวด้วยการขายน้ำ ใช่ พี่ชายขายน้ แปลก น่าสนใจน่าสนใจ ขยี้ไหมขยี้หน่อยอยาก ำพี่ไฮายขี่รถอะไรไปครับ ขี่รถมอไซค์ ขนน้ำไงอ่ะ เราเป็นลูกจ้างเราไม่ต้องขน เฮ้ย ลูกจ้างต้องขนดิวะ เป็นหัวหน้า เป็น ยายเอ๊ะ ไม่ นยังง ไม่เราขับรถไปแค่ไปจัดเรียงน้ำเฉยๆเพราะว่าตอนขนเราไปขนขึ้นรถกระบะแทน แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาชอบกินน้ำอะไรแบบร้านเราไหมคะ มีแต่น้ำเปล่า ขายน้ำเดียวเลย ใช่เป็น ก็คือจริงๆแล้วรอบๆโรงเรียนเนี่ยมันก็จะมีพวกแบบเขาเรียกว่าน้ำกรดอะ อ๋อ แต่เขาเองก็น่าจะสนใจเราด้วยเขาเลยมาซื้อน้ำเปล่า อ่า อ่า มาค่ะสมาชิกคนที่ 2 ของวงเชิญค่ะ โอเค เป็นเรื่องสมัยมัธยมเหมือนกันครับ โอ้มัธยมทั้งหมด ใช่ ได้ ชอบย้อนวัย ก็คือตอนนั้นอ่ะ เราเป็นนักดนตรีของวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียน ใช่ แล้วตอนนั้นอ่ะมีแฟน ก็คือแฟนอ่ะเป็นแดนเซอร์ของวงดนตรีลูกทุ่งเหมือนกัน คือด้วยความที่แบบ
เราก็แบบหน้าตาดีอะนะคือ เรื่องโกหกเรื่องโกหก แล้วไงต่อ คือแดนเซอร์ครับของวงโรงเรียนอ่ะก็จะแบบชอบมาแซวชอบมาคอยแบบจีบอะไรเงี้ยเหมือนแฟนก็จะรู้สึกแบบถึงไม่ค่อยรู้สึกไม่ค่อยดีเขาก็จะแบบว่าไม่ค่อยอยากให้เราแบบไปเล่นดนตรีโรงเรียนเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็แบบพอเจอหนักๆเข้าอ่ะเขาก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะเขาเหมือนแบบไม่อยากอยู่ในวงแล้วอะไรอย่างงี้เขาก็จะขอออกจากการเป็นแดนเซอร์เขาก็ไม่อยากให้เราอยู่ในวงด้วย เพราะว่าถ้าเขาออกไปมันก็เหมือนแบบว่าเหลือเราแล้วก็เหลือแดนเซอร์อีกอะไรเงี้ยมันก็ไม่จบสักทีเรื่องนี้อะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอยากให้ออกไปด้วยเลยอะไรเงี้ยใช่เราก็รู้สึกว่าเราก็ไม่อยากออกไงเพราะว่าเราก็อยากเล่นดนตรีใช่ไหมทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าไม่ออกจากวงอ่ะก็คือเลิกกัน แล้วคุณทำไง ผมก็เล่นดนตรีต่อ คือคุณก็เลยต้องเลิกกับแฟน เลิก ใช่ก็เลยเลิกกับแฟนเพราะว่าก็ยังอยากเล่นดนตรีต่ออะไรอย่างเงี้ย เลือกดนตรี ใช่ มากกว่าความรัก อ่ะคนเดมตาคุณละ ของฉันใช่ปะดีแบบเป็นคนไว้ใจคนยากมาก แล้วก็ตอนที่แบบมีแฟนคนแรกๆอ่ะก็รู้สึกว่าเราไม่เคยรู้จักความรักมาก่อนไม่รู้ว่าเราแบบไว้ใจเขาได้แค่ไหนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็มีเพื่อนเรามานำเสนอสิ่งหนึ่งว่าเนี่ยเธอแบบลองให้ผู้หญิงคนหนึ่งแบบทักเขาไปไหมหรือว่าแบบให้แบบทดสอบใจอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนของเราก็เลยให้ผู้หญิงคนหนึ่งอะทักเขาไปแล้วเขาก็ตอบเว้ยหลังจากนั้นกูก็เลยแบบว่าคิดว่าเราเอายังไงต่อดี เราก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่แน่ชัดขนาดนั้นหมายถึงว่าแชทมันก็ยังแบบคุยเล่นๆไม่ได้มีอะไรมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าให้ผู้หญิงคนนั้นอะแบบลองนัดเจอดูว่าเขาจะไปยอมเจอไหมมันก็ไปเจอเว้ยแบบไปกินข้าวมื้อหนึ่งมั้งแล้วหลังจากนั้นก็คือก็เลยเลิกกันเลยเลิกคุยจบ ก็ดูเป็นเรื่องที่แบบ simple แล้วก็เป็นจริงได้ ความรู้สึกมันเป็นไงความรู้สึกมันเป็นไงตอนเห็น ตอนรู้ใช่ปะ ตอนรู้ คือมันเป็นเสียใจแบบงงอะไม่แน่ใจว่าสิ่งนี้คืออะไรมันไม่ได้เสียใจ รักหรือยังหรือ ไม่ได้เสียใจขนาดนั้นแต่ว่ารู้สึกแบบเฮ้ยผิดหวังอะไรประมาณนั้นมากกว่านั่นแหละ โอเค อ่ะคุณโจอี้ จบรายการนี้ ตาแล้ว คบกันไม่ได้คบกันไม่ได้ ตาเองแล้ว เรื่องของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนสมัยมัธยมเนี่ยครับก็เป็นวงดนตรีเหมือนกัน แต่เป็นของผมเป็นวงพื้นบ้านผมเล่นพิณ แต่ก่อนหน้านี้ผมอ่ะไม่ได้เล่นพิณนะครับผมเล่นกีตาร์ชอบเล่นกีตาร์ชอบเล่นกีตาร์มากกว่า แล้วทีเนี้ยที่โรงเรียนที่ผมเรียนอยู่ม.3 เนี่ยตอนม.3 ครับเขามีวงโปงลางครับวงโปงลาง แล้วผมก็ชอบน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นนางรำครับนางไหดีด อ้าวคล้าย ใช่ไหมพี่ ๆนี่แดนเซอร์นี่นางรำ ใช่ครับ โอเค เปลี่ยนเลย เดี๋ยวพูด คุย กัน บ้าง เปลี่ยนเวอร์ชันแต่ผมก็ชอบผมก็ด้วยความที่เราเล่นแต่กีตาร์ไม่ได้เล่นพิณผมก็เลยไปฝึกพิณมากับพี่คนที่รู้จักพอสมัครกับคุณครูที่เป็นวงกุลาครูครับผมมาสมัครเป็นมือพิณครับพอมีมือพิณแล้วไปตีฉาบไปเขาบอก ผมก็ไปตีฉาบก็เลยให้ผมไปตีฉาบ จะได้ไปอยู่ในวงนั้น รู้ทำไมผม เอ็นดู ทำไมผมอยากเล่นพิณเพราะพิณเนี่ยมันเป็นเครื่องดนตรีที่อยู่ข้างหน้าโซโล่พี่โซโล่เลย เพราะว่าเราจะได้แบบมีความเท่ความอะไรให้น้อง ใช่เขาเห็น พูดคุยแบบเอนจอยกับเขาได้อะไรเนี่ยแต่พอเป็นมือฉาบนึกออกว่าพี่มันอยู่ข้างหลังอ่ะอยู่เงี้ยมันไม่ได้พอได้เป็นมือฉาบเราก็เลยแบบไม่ได้กล้าจีบเขาอะไรแบบนี้ครับ ไม่กล้าจีบเขา ไม่มั่นใจตีฉาบไม่มั่นใจ แล้วจนวันหนึ่งเราเพิ่งมารู้ว่าเขาก็เป็นแฟนกับอีกคนในวงอะไรแบบนี้ เราเล่นพินไหมคนนั้น คนไม่ได้เล่นพิณครับ คนนั้นทำอะไร เล่นเบส มึงเหรอ รู้เหรอ มึงใช่ไหม แล้วไงแล้วความรักนะแล้วความรักอะ ผมรักคือไม่ได้สานต่อผมก็เลยผิดหวังก็เลย เป็นคนเล่นเบส ไปเล่นกีฬาเลย อ้าว มึงคือเรื่องที่กูตั้งใจฟังเนี่ยเหมือนเรื่องเล่าแบบพัฒนาการทางดนตรีของโจอี้กูบอกให้เล่าเรื่องรักแต่เล่าไปเรื่อยๆว่าตัวเองเล่นอะไรบ้างกูเลยถามว่าแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องรักยังไง มันจบที่มันเล่นกีฬาด้วย อ๋ ไม่ อ ได้เกี่ยว จะ กับ มีเล่นกีฬาแล้วผู้หญิงอะ ผิดหวังกับน้องผู้หญิงนางไหคน โอ นั้ เค นก็เลยไม่ได้สานต่อแต่ก็ไม่ได้ไปบอกเขาครับ ก็เหมือนเราเก็บความในใจไว้ภายในฉากของเราที่เราตีครับ ตาคุณละ จับคอตั้งแต่สาริกาของเรา ทุกคนเล่าเรื่องแบบอดีตมัธยมมากเลยจะเล่าเรื่องตอนโตหน่อยละกัน ไหนเล่าหน่อยสิ แล้วเรื่องตอนโต จริงๆ ในกลุ่มเพื่อนเราคือมีแก๊งมีเพื่อน7 คนใช่ไหมจริงๆ มีแฟนเพื่อนคนหนึ่งที่ก้อยเคยคุยด้วยแต่สั้นมากในเบอร์ที่ไม่รู้ว่าจะต้องบอกทำไม มันไม่ได้ถึงกับคุยขนาดนั้น แต่เป็นแบบว่าวิดีโอคอลติดต่อกันเป็นอาทิตย์ แต่ว่ามันสิ่งที่คุยก็เป็นเหมือนเพื่อนกัน แต่ว่าก็เหมือนแบบเท็กซ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีแบบชวนดูหนัง
ก็ไม่ได้มีอะไร แต่แค่เป็นโมเมนต์เล็กๆ ที่เคยเกิดขึ้น รอบนี้ เรื่องเด็ด มีคนเล่าเรื่องจริงกี่คนนะ คนเดียว ดูจริงมากอะ เดี๋ยวเราจะ1 2 3โบสเลย โหวตเลยว่าเราชี้ไปที่คิดว่าใครเล่าเรื่องจริง ไม่มีใครน่าไว้ใจเลยนะตรงเนี้ย ผมจริงๆผมมีเชื่ออยู่นะ ติดอ่านอยู่เลย คุณเชื่อใครคุณเชื่อใครก้อยก็เชื่อเซน พี่เซน ก้อยก็เชื่อเซน มีความเป็นไปได้พี่เซนอะ ไม่แต่พอโจอี้อ่ะพูดว่าโจอี้เชื่อเซนอ่ะ มันแปลว่าโจอี้เป็นเรื่องโกหกทันทีเลย ใช่ นะ ผมโกหกครับ โจมันต้องทำให้เราเชื่อ ไม่มันอาจจะเป็นทริคของเขาไง เขา เขาอาจจะพูด จริงๆแล้วเขาอาจจะพูดเรื่อง จริง จริงจริง จริงอ่ะฉันอ่ะเชื่อว่าโจอี้พูดเรื่องจริง พี่ตัดหรือยังครับ คืออย่าเอาออกนะครับ มันออกไม่ได้ อันไหนออกไม่ได้ เรื่องนี้ครับมันเป็นเครื่อง มันจริงไง ผมไม่ได้ คุณคิดว่าใครพูดเรื่องจริง หลับตานะคะ 5 4 3 2 ชี้ ต้องเฉลยแล้ว เฉลยแล้วคุณพูดเรื่องจริงไหม ของผมพูดเรื่อง เรื่อง เรื่องของตัวเอง ก็คือเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องโกหก ใครพูดเรื่องจริงวะ ไอ้ตี้มึงเหรอใช่จริงๆแล้วแสดงว่าสาริการอดไปแล้วเลย ใช่สาริการ สาริการ รอดแล้ว ได้คะแนนแบบเต็มๆ โจอี้เหรอ พี่ฮายเหรอ สรุปโกหกทุกคนนี่หายนะ เฮ้ยอันนี้ตอนนี้นะคะ เราได้คนที่ขายน้ำเพื่อความรักแล้ว ก็คือพี่ โซ ไฮ กูดว่า เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ใช่เรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริง แป๊บนึงนะแล้วเราตั้งใจเข้าไปทำอาชีพนั้นเพราะความรักเลยเหรอ ใช่เพราะว่ามันเหมือนกับว่าจริง ๆ มันเป็นพี่ที่รู้จักห่างๆด้วย เขาแบบทำธุรกิจอยู่ในนั้นอยู่แล้ว อ๋อ เราก็เลยเข้าไปด้วย ใช่แล้วเราเหมือนกับว่าก็ไปทำงานจริงๆเลย หาโอกาสให้เรา โอกาส นั่นแหละ ตอนกลางวันเพราะตอนคืนเราเล่นดนตรีอยู่แล้วอะ แส ไร ดงว่า เงี้ คุ ย ณข้างรักแล้วเนี่ย ข้างรักประมาณหนึงประมาณ โอ้ นึง my god ใช่ เรื่องจริง แต่ว่ารอบนี้เนี่ยจะมีคนที่ต้องเล่าเรื่องจริง2 คนจำนวนเพิ่มขึ้น พี่ไฮก่อนมา พี่ฮายก่อนดีกว่า พี่ไฮดีกว่า ได้โอเคหลังจากชีวิตช่วงนั้นที่แบบขายน้ำแล้วก็มีแฟน ภาค 2 ภาค 2ภาคต่อ ก็อย่างที่บอกคือตอนนั้นนะขายน้ำด้วย ก็จริงๆ ขายน้ำอยู่ในร้านอาหาร มันจะเป็นอาหารกลางวันที่เด็กจะต้องมาแลกแบบคูปองอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านนั้นก็จะทำธุรกิจแบบว่าส่งข้าวอะไรอย่างเงี้ยด้วย คราวเนี้ยเราก็คบกับน้องคนนั้นไปแล้วก็เลิกละแล้วเราก็ไปชอบผู้หญิงคนใหม่ ได้รู้จักกันแล้วก็แบบว่าคุยกันก็จีบกันอะไรเงี้ยหลงรักกันแล้วก็โทรคุยกันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไปมาหาสู่กัน คราวเนี้ยเหมือนกับว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เหมือนกับว่าไม่ได้เจอกัน เขาก็อยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งเหมือนกับว่าอยู่ในห้องไปหาก็แบบได้แค่เหมือนแบบไปส่งข้าวให้เขาอะแต่ว่าไม่ได้เข้าห้องนะแค่เหมือนกับว่าส่งเอาไว้แค่หน้าห้องแล้วก็กลับมาแล้วคุยโทรศัพท์พิมพ์คุยกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยก็ทำอยู่งี้จนสักพักหนึ่งจนวันหนึ่งมารู้ว่าที่เราไปส่งให้เขาอะเขาไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ว่าเขาอยู่กับแฟน อยู่ในห้อง ใช่ก็เหมือนเราไปส่งข้าวให้เขากับแฟน อ่า ใช่รอบนี้เป็นการส่งของ ใช่ แต่โดนหลอก แต่ว่ารอบนี้เป็นข้าวไม่ใช่น้ำ รอบนี้เป็นสายซัพพอร์ต เป็นสายซัพพอร์ตยิ้มอะไร คุณเป็นคนทุ่มเทนะคะคุณไฮเวลาคุณรักใครคุณก็ทำให้เขาตลอดเลย ใช่อะไร ตาคุณครับ คุณเคยโดนหลอกไหมคุณอะ เรื่องมีอยู่ว่าคือตอนนั้นไปเรียน ตอนนั้นไม่ได้ไปเรียนไปWork and Travel ไปไหนWork and Travel ที่ ประเทศอะไรประเทศอะไร อเมริกา ที่อเมริกา ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะกลับจากที่เนี้ยแล้วไปแบบสนามบินอะแล้วทีเนี้ยคือแท็กซี่น่าจะเห็นว่าเราเอเชียนตี้อะนั่งอยู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนเป็นทอมเป็นชื่อแพลว คือบิตเตอร์ขึ้นเร็วมากแบบแค่ขยับไป3 วิก็คือขึ้นแล้วอะขึ้นแบบขึ้น3 ดอลแล้วตี้ก็แบบคุยกับเพื่อนว่าไอ้เหี้ยกูว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะกูว่าแบบนี่คือเขาโกงเราแน่นอนแล้วคือ ตอนที่ไปถึงแบบจุดหมายอะมันแบบมันแพงมากแพงจนมันคือจะเป็นแบบ 9,000 8,000 อะไรเงี้ยตี้ก็คือแบบคุยกับเพื่อนว่าแบบว่าพอรถจอดมึงอะคุยกับเขาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวกูอะจะวิ่งลงจากรถแล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือแล้วพอรถจอดปุ๊บเพื่อนก็เหมือนแบบเหมือนทำเป็นหาเงินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วตี้ก็เลยวิ่งลงจากรถแล้วก็รีบวิ่งเข้าไปที่แบบไปคล้ายๆกับโมเทลที่หนึ่งแล้วตี้ก็บอกเขาว่า
แบบ can you help me อะไรเงี้ยแบบ I think แบบ the taximeter is not right อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เหมือนมาช่วยอะไรแล้วสุดท้ายก็เลยทำให้เราจ่ายไปคือจ่ายไปแพงแต่ว่าไม่ได้แพงเท่ามิเตอร์ที่มันปรากฏ แล้วเขาคุยยังไงหมายถึงแบบไปคุยอะไรกันเขาถึงลดให้ เขาก็บอกว่าแบบมาบินมาจากไหนแต่ถ้าตำแหน่งเนี้ยมาที่ร้านของเขาปกติมันจะเรทประมาณนี้นะ โอเค อ่ะ โอเค ต่อ สรุปจ่ายไปเท่าไหร่นะ จำไม่ได้จริงๆจำไม่ได้น่าจะ30 เหรียญมั้ง โอเคโจอี้ไปดิ คือย้อนกลับไปเมื่อ ผมยังประมาณแบบม1ม2นี่แหละครับคือผมมากรุงเทพผมเป็นเด็กบ้านนอกนะครับปิดเทอมก็จะมาเข้ากรุงเทพเพื่อจะมาอยู่กับแม่มาหาแม่มาอยู่กับแม่เพราะแม่ทำงานที่กรุงเทพก็เลยไปพักอยู่ที่ห้องหนึ่งเป็นแบบเหมือนห้องเล็กๆเป็นแฟลตเล็กๆกับลุงกับป้าก่อนที่จะไปหาแม่คืนหนึ่งผมก็นอนปุ๊บผมก็เห็นนั่งอยู่ปลายเตียงแบบที่ป้านอนข้างบนครับผมนอนข้างล่างเตียงผมเห็น โอ้โดนหลอกคือผีหลอกเหรอ ผมก็เลยนี่จะเรียกป้าเรียกป้าที่หันมาคือไม่ใช่ป้า ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้แบบผมก็เฮ้ยทำไมใครวะเนี่ยแบบเราก็พยายามที่จะสะกิดป้าแต่แบบมันขยับไม่ได้อะแล้วตัวแข็งอยู่ดีๆอะไรก็ไม่รู้มันมาทับที่นั่งเหมือนทับเราอะแล้วแบบผมจำได้ว่าผมตื่นแล้วแบบไม่ถึงเราสติเราอะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนอะรู้เลยแบบเหมือนตามันตื่นแล้วพี่แต่คือมันเป็นตัวดำอะนั่งทับแบบปึ๊บผมก็เลยแบบนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมตัสสะเงี้ยไอ้เงาที่นั่งทับเนี่ยมันก็พุ่งเข้าไปในห้องน้ำผมนอนตรงกับห้องน้ำอะผมก็ลุกขึ้นมาเลยผมก็เลยลุกไปแล้วก็ตามไปเปิดประตูเฮ้ยอะไรมันคืออะไรวะเพราะมันตกใจอะแล้วก็มานั่งคิดนี่เราโดนผีหลอกหรือเปล่าเนี่ยครั้งแรกในชีวิต จบแบบ มีไหมมีความรักไหมแบบมี ถ้าเรื่องความรักผมไม่ค่อยมีคือผมไม่ค่อยมีการโดนหลอก โอเคจะเป็น ก็เลยเป็นผีหลอก ไปเป็นผีหลอกไป ก้อยดีมก้อยดีมพี่เซนใคร พี่เซนไหม ได้ครับเรื่องของผมเป็นตอนสมัยเด็กๆเหมือนกันก็คือตอนช่วงประถมอะไรเงี้ยก็คือช่วงนั้นเป็นแบบเราชอบเล่นเกมมากเลยแล้วมันจะมีร้านเกมที่เล่นประจำอะตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเขาจะเปิดเป็นร้านเกมด้วยแล้วก็ฝั่งตรงข้ามจะเปิดเป็นร้านขายผักแล้วทีนี้เราอะด้วยความที่ตอนเด็กเราอยากเติมเกมมากเลยเราก็เลยเอาพระที่บ้านเนี่ยไปขายที่ร้านเขาแล้วทีนี้พอไปขายที่ร้านอะพี่ที่เป็นเจ้าของร้านอะเขาก็ถามว่าทำไมถึงเอาพระมาขายเอามาขายได้ไงเพราะว่าเราเหมือนแบบเราเป็นเด็กไงใช่เขาก็แบบรู้สึกแปลกๆอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเอาพระมาจากที่บ้านเนี่ยขโมยมาหรือเปล่าหรือว่าเอามาจากไหนแล้วก็ต้องการขายเพื่ออะไรเราก็บอกว่าเราอยากเติมเกมก็เลยอยากได้เงินเพื่อไปเติมเกมอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอ๋อถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวมาทำงานกับพี่มาเฝ้าร้านให้พี่เราก็แบบแม่งเลยได้เฝ้าร้านเกมอ่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองทำวันแรกเลยเราก็เลยไปทำสรุปไปตอนเช้าคือเขาให้ไปเฝ้าร้านขายพระ ก็คือหลอกให้เราไปขายพระไม่ใช่หลอกให้เราไปไม่ใช่ให้เราไปทำร้านเกมก็คือหลอกให้เรา แต่ว่าพี่เขาเป็นเจ้าของทางร้านเกมเลยล่ะ ใช่เราก็นึกว่าแม่งจะให้ไปเฝ้าร้านเกมแต่คือหลอกให้ไปขายพระ แต่เป็นเด็กไปขายพระเหรอแล้วเขาคนมาซื้อไม่แปลกใจเหรอ เอ้าก็เดี๋ยวนี้เขาก็มี เราฟังเฉยๆ เซนพระที่เป็นแบบเด็กๆไง เอาหรอ ใช่ โอเคก้อยเดี๋ยวดีมก่อน ก็ได้เป็นตอนไปเคยไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นสั้นๆประมาณจำไม่ได้ว่าเดือนนึงมั้งแล้วก็เหมือนการไปแลกเปลี่ยนที่ญี่ปุ่นอ่ะมันรวมหลายประเทศก็คือมีไทยฟิลิปปินส์อะไรประมาณเนี้ยทีนี้มีคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งแบบหน้าตาดีมากเป็นคนฟิลิปปินส์ก็เลยเหมือนได้คุยกันกับคนฟิลิปปินส์นี่แหละปกติสมมติว่าไปโตเกียวใช่ไหมทุกคนจะต้องแยกไปตามเมืองต่างๆทีนี้พอไปเมืองต่างๆปุ๊บอะก่อนที่จะไปอะก็ตอนนั้นคุยไม่นานแต่รู้สึกว่าแบบเขาหล่อไม่มีอะไรเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวกลับมาเราจะแบบว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะเราก็ไปแต่ปรากฏว่าเขากลับมาเขาเป็นแบบเหมือนเขาไปกิ๊กกับอีกคนนึงแล้วเป็นแบบเอเชียนออสเตรเลียแล้วเขาก็ไม่สนใจเราเลยหลังจากที่กลับมาแล้วก็เลยเป็นครั้งแรกที่รู้สึกแบบว่าไม่ได้ครั้งแรกหรอกแต่รู้สึกเหมือนแบบเสียหน้าแล้วก็รู้สึกอกหักแค่นี้สั้นๆเรื่องจริงเขาเป็นอันนี้ไงนักสาริกาไงดีมมึงไปสิ อ่ะสั้นตอนมปลายเคยเหมือนแบบคุยกับคนหนึ่งที่รู้สึกว่าอุ้ยเราชอบมากเลยแบบสเปคสุดๆอะไรเงี้ยแล้วอยู่ในโรงเรียนเดียวกันแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าอยู่คนละสายอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยวันหนึ่งอ่ะมันมีเพื่อนในห้องเราอ่ะเดินมาถามว่าเราอ่ะ
กำลังคุยกับคนนี้อยู่หรือเปล่า เหมือนเราแบบเป็นเด็กผู้หญิงแบบขี้กลัว ก็เลยบอกว่าไม่ได้คุยปฏิเสธไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะไปทำอะไร แต่ว่าเหมือนสรุปแล้วอะเหมือนเขาไปคุยกัน แล้วเขาก็แบบฟีลลิ่งแบบทิ้งเราอะไรประมาณเนี้ยเลย จริงนะดูแบบเป็นเรื่องปกติกันนะ ใช้สูตรเดิมเหมือนรอบที่แล้ว ก็คือมึงจะบอกว่าเขาโกหก แต่ว่าอันเนี้ยมีคนเล่าเรื่องจริง2 คนนะ ใช่ พอดูออกอยู่ คุณพูดเรื่องจริงหรือเปล่า คิดว่าผมพูดเรื่องจริงไหม ดูจริงนะ ดูจริงนะ ดูจริง คิดว่าเซนพูดจริงไหม ไม่ พี่เซนดูไม่จริงอะ เซนไม่จริงรอบเนี้ย ไม่รู้อะ เฮ้ยหรือเซน แต่ แต่เซนจริงเหรอ แต่ผมรู้สึกว่าเซนจริง โหวต โห เลยว ต ดีก เลย ว่า โหวตเลยดีกว่าโหวตเลยดีกว่า หลับตานะครับ ชี้2 คนนะครับ โอเค 5 4 3 2 ชี้ครับ หรือว่าพี่โจอี้คุณพูดเรื่องจริงหรือเปล่าคะ เรื่องจริงครับ จริงเหรอ เรื่องจริงครับ อ๋อ แล้วหลังจากนั้นเจอผีมาตลอดเลยปะ เจอมาตลอด เฮ้ยจริงเหรอ เจอมาตลอดในช่วงอายุที่เป็นแบบคาบเกี่ยวม .1 ม อืม .2 พอขึ้นมัธยมก็ไม่เจอแล้วครับ เจอตอนประถม อ๋อ ตอนเด็ก โอเค อันนั้นคือผีผู้หญิง มีผู้หญิง โอ้โห คนที่2ดีม พี่ดีมเล่าเรื่องจริงหรือว่าโกหกครับ เรื่องโกหก เรื่องโกหก โกหกเนียน กู เลย ว่ามัน นะ โกมันบิดดีเทล ก็คือเขาไม่ได้เป็นแฟนกัน อ๋อแสดงว่ากึ่งจริงเพื่อให้เพื่อนจับไม่ได้เหรอ ใช่ อุ้ย เขาว่าเคยเล่าเรื่ สุ อง ดยอดเลยอะ นิดนึง สุดยอดสุดยอดสุดยอดเจ๋ง ต่อ อะ ไป เจ๋ง ครับ อะ พี่เซนครับผม คนเลือก2 คน พี่เซนเล่าเรื่องจริงหรือโกหกครับ แต่มันก็ดูจริงอะของพี่เซนอะ ผมเล่าเรื่องโกหกครับ เอ้าโอ้ยเวนโอ้โห ฉันก็เชื่อเขา พี่ไห่แม่งเล่าเรื่องจริงเหรอ พี่ใหญ่ พี่ไห่เล่าเรื่องจริงเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอ้ย ไอ้ตี้มึงเล่าเรื่องจริงเหรอ ไอ้เตี้ยเล่าเรื่องจริง ไอ้เตี้ยเล่าเรื่องจริง พี่เล่าเรื่องจริง เก่งมาก เชี่ยพี่เล่าเรื่องจริงไม่มีใครเล่ากูเลยเลยกู เพราะมึงทำตัวสมคือสม กู ไก่ ดูเฮีย นะ ไงใช่ค่ะแต่ที่เล่าเรื่องจริง อ๋อ ก็คือโดนโกงแท็กซี่จริง อ่ะใครชนะ ใครชนะ คนที่เป็นสุดยอดสาริกาก็คือ พี่เซนครับผม ว้าว ถามนิดนึงแล้วกัน ว่าถ้าณปัจจุบันนี้คุณ 3 คน เจอสาริกาลิ้นทองขึ้นมาจริงๆ คุณจะจัดการยังไง ผมไม่กลัวครับ หรอ แต่ถ้าสมมติสาริกาลิ้นทองอย่างเงี้ย เราจะไม่สามารถแบบยับยั้งได้ มีผู้หญิงเอางี้ในชีวิตมีสักคนไหมที่เรารู้สึกโหคนนี้แม่งแบบทำให้เราใจเต้นมาก เบอร์แบบว่า ยับยั้งไม่ได้ ยอมอะ มีครับ แต่เขาไม่ได้หลอก เขาไม่ได้หลอกครับ เขาไม่ได้หลอก แต่ว่า อ๋อโอเค แต่ว่าถ้าจะหลอกผมก็ยอมให้หลอก มึงไงก็แน่แล้วมึงไง เป็นฟรีๆอ่ะกูสรุปให้เป็นฟรีๆมึงนะปล่อยน้องไป ก็คือไม่กลัว โอเค โอเค อ่ะ คุณเซน ถ้าเจอสาริกาลิ้นทองคุณจะทำไง ผมเหมือนแบบว่าอยู่กับเหตุและผลไง มันจะรู้ตัวเองอยู่แล้วว่ามันควรเชื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เราจะหลง แต่ เสน่ห์ พอ เขา มันเป็นเรื่องอารมณ์เนี่ย เอ เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อใจตัวเองเหมือนกัน นี่ไง ใช่ ใช่ ทำไมเขาดูเป็นคนแบบว่าหมายถึงว่าเซนซิทีฟกับความรักใช่ไหม หมายถึงว่าพวกเราทำงานศิลปะไง มันจะใช้อิโมชัน a ลนำบางครั้งตรรกะมันก็มีไว้ แต่ว่าแบบบางครั้งไปตรรกะไป อะไรเงี้ย เอาความรู้สึกเป็นหลัก ใช่ความรู้สึก ก็เลยคิดว่าน่าจะมีการคล้อยตามนี่แหละ แต่ก็ไม่ได้กลัว สามารถคอยตามได้บ้าง ไม่ได้กลัว เออเอาแต่ไม่กลัว ผมคิดว่าผมเป็นคนชอบสิ่งสวยงาม ความพิเศษ การเจอคนที่แบบสาริกาลิ้นทองแน่นอน เขาต้องเป็นคนมีเสน่ห์นึกออกใช่แล้วก็เขาต้องพูดเก่ง ซึ่งเราน่าจะอินกับคนที่แบบว่ารู้จักใช้คำพูด เพราะดูเป็นคนฉลาด แล้วก็มีการเรียบเรียงที่ดี เราน่าจะหลงไปในตรงนั้นบ้าง ถ้าเขาจะหวานล้อมเราได้ เราเป็นคนมีเหตุผลประมาณนึงแสดงว่าเขาต้อง ต้องเก่งประมาณนึงนะ ต้องเก่งประมาณนึง แสดงว่ไได้กลัว ใช่ไม่ได้กลัว แต่ว่าอาจจะหลงไปสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าคิดว่าน่าจะออกมาได้ด้วยความที่แบบ เหตุและผล ด้วยเหตุและผลอะไรเงี้ยใช่ แป๊บนึงนะสาริกาลิ้นทองเป็นผู้หญิงพูดใช่ป่ะ แล้วถ้าผู้ชายอ่ะมีป่ะ จริงๆมันได้นะถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องเสน่ห์การหวานล้อมอะไรเงี้ย ก็เป็นไปได้ อาจจะลองถามผู้หญิงกลับไหมแต่ว่าถ้าเกิดเจอผู้ชายแบบปากหวานมีเสน่ห์อะไรเงี้ยชอบนะ ไม่ชอบ ถามดีมเหรอดีมจะไม่ได้เป็นคนชอบคนแบบพูด
พูดจาหวานขนาดนั้น ชอบแบบปกติชอบแบบธรรมดาหรือไม่ก็มีนานๆทีบ้างได้ แต่ว่าไม่ต้องแบบหวานตลอด งั้นถามอย่างนี้ดีกว่าคุณพิธีกร ได้ได้ สวัสดีครับรายการอะไรนะรายการนะ ไอเซนที่ครับ เย้ เหมือนซีซีอี หิวของหวานเลย เอาค่ะเชิญคุณพิธีกรค่ะ หลงเสน่ห์คนแบบไหนดีกว่าเพราะมันเป็นเหมือนการต้องมนอะไรเงี้ย ชอบคนฉลาดชอบคนเก่ง ชอบคนแบบจิตใจดีอ่ะหมายถึงว่ามันจะออกมาด้วย energy ถ้าเป็นเรื่องคำพูดอะตี้ชอบผู้ชายที่แบบรู้ว่าควรจะพูดอะไรตอนไหนมั้งก็คือคนฉลาดแหละเพราะว่าบางทีพูดหวานมากเกินไปในบางจังหวะมันไม่ถูกจุดอะมันไม่ถูกจังหวะที่จะหวานมันก็ไม่ได้แต่ถ้าเขาพูดในโมเมนต์ที่มัน right time right person รู้สึกว่าเขาฉลาดพูด ส่วนใหญ่ก็จะ ใกล้ๆกัน ตรงกัน ใช่ ชอบคนฉลาดพูด แบบว่าแต่ก็ว่ามัน2 element นะมันน่าจะเป็นแบบรู้ที่รู้ทางแล้วก็จริงใจก็สำคัญแต่ไม่จะบอกว่ายินดีกับทั้ง3คนเพราะเพลงเพราะมาก เพลงพอแล้วก็ เพลงดีมาก คนดูเยอะมาก คนก็จะฟังต่อไป ยังไม่ถึง เรื่อยๆ 2 อาทิตย์เลยอ่ะเจนแต่ละ แล้วก็ต้องขอบคุณนางเอก MV ใน MV ด้วย สๆ นะคะ รับ คุณก้อยเอง ใครยังไม่ดู ถือ MV ว่าถูกที่ถูกเวลามากๆครับ ใช่ right time ใครยังไม่ได้ฟังยังไม่ได้ดูนะคะ สามารถเข้าไปดูได้เลย นะครับ มีฝากผลงานอะไรอื่นๆอีกไหมคะ3 คน แต่เร็วนี้ผมก็มีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ 23 พฤศจิกายนครับจากที่ทันเดอร์โดมครับ ฝากด้วยนะคะคอนเสิร์ตของคุณโจ ผม อี้ เชื่อว่าคนน่าจะรอไปดู ใช่ เยอะ จริงๆ มากๆครับ อีก2 คนคะฝากผลงานจ้ะ ก็ตอนนี้พวกเรามีซิงเกิลล่าสุดก็คือสาริกา แล้วก็เรากำลังจะปล่อยอัลบั้มใหม่นะครับ โอเค ต้นปีที่จะถึงนี้ ต้นปีที่จะถึงนี้ ฝากผลงานของทั้ง ขอบคุณ ทั้ง มาก ทุกคนเลย ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาเล่นเกมกันใหม่ ดีใจที่ได้มาเจอกันอีกรอบหนึ่ง ยินดี ในรอบ เหมือนกัน 1 ปีวะ ขอให้ได้เจอกันเรื่อยๆนะจ๊ะ ได้เลยโอเคค่ะ เจอกันเทปหน้าค่ะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ โอเคบาย แค่เธอว่าล้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแม้เธอต้องการสิ่งใด ฉันจะหามาให้เธอเหมือนเธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันยอมเพียงแต่เธอแม่สาลิกาลิ้นอ่อน โอ้พอมากรู้ป่ะพอมาก เก่งมากอ่ะ ๆขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ